สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูตาน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นตาน้ำพุหวายซึ่งครั้งก่อนผมพามาดูจุดแรกนะครับ จุดแรกซึ่งจะอยู่ข้างล่างห่างกันประมาณสัก50 เมตร แต่จุดชั้นบนเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนน้ำตกเล็กๆแล้วก็มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ช่วงหน้าฝนจะสวยมากหน้าฝนจะเป็นเหมือนน้ำตกไหลลงมาเลย แต่พอเข้าช่วงฤดูหน้าแล้งเนี่ยก็จะน้ำก็จะน้อยลงมานิดนึง แต่ก็ยังมีน้ำไหลตลอดทั้งปีนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝนบริเวณนี้จะเป็นเหมือนน้ำตกเล็กๆลงมาเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ